สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้ที่รีดกระดาษของแท้อย่างนี้เลยนะครับให้เข้าไปที่ Facebook นะครับ Kit Can Craft นะครับแล้วก็ส่งข้อความมาถึงพ่อโดมนะครับโดยให้แนะนำตัวเองนะครับแล้วก็อย่าลืมแจ้งความประสงค์ด้วยนะครับว่าอยากได้ที่รีดกระดาษของแท้อย่างนี้เลยและนอกจากนี้นะครับ Facebook Kit Can Craft นะครับก็จะมีการเล่นเกมลุ้นของรางวัลกันทุกๆเดือนเลยนะครับอย่าลืมไปกดไลค์ด้วยล่ะ
มื่อเราพับเจ้ากบน้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอามาแข่งกันได้ด้วยนะ โดยการแข่งหลักๆก็จะมี4แบบครับแบบที่1ก็จะเป็นการกระโดดไกลฟอบประมาณนี้นะครับใครโดดไกลสุดโอ้โห the flat ไกลจริงๆต่อมาครับเป็นการกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางนะครับประมาณนี้นี่ครับลองแอโร่ดูเป็นยังไงล่ะ ข้ามได้ด้วยอันดับต่อมานะครับแบบที่3ก็คือเป็นการกระโดดขึ้นบนสิ่งของนะครับเอากล่องมาสักกล่องหรือจะเตี้ยกว่านี้ก็ได้นะครับดูซิแอโร่โอ้โหก็ทำได้นารูโตะละก็ได้อยู่นะครับแบบสุดท้ายครับแบบนี้มันสุดเพราะว่าเขาเรียกว่าสงครามกบหรือมวยปั้มกบเรานี่เองนะครับกบน้อยเราก็มาสู้กันวิธีการเล่นเนี่ยเราก็ใช้กบกี่ตัวก็ได้นะครับแล้วแต่พัดกันกดให้กบกระโดดคนละครั้งนะครับเพื่อจะให้กบเนี่ยใครสามารถนำไปทับอีกตัวหนึ่งได้นะครับก็ถือว่าโดนกินไปออกจากเกมทันทีนะครับมาเจอกัน4ตัวเอาละครับเริ่มจากแอโร่ก่อนเลยแอโร่พลาดครับคลาสสิกละเห็นเพื่อนนอนไม่ยอมครับเรียบร้อยโดนประมาณนี้นะครับแอโร่ไปซะแล้วตอนนี้เหลือ3ตัวชอบยังไงคอมเมนต์กันไว้นะครับสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบการพับกระดาษและเล่นของเล่นเป็นชีวิตจิตใจนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็พอดมนะครับยังมี Facebook Kid Can Craft นะครับเอาไว้จับรางวัลและแจกของรางวัลกันทุกต้นเดือนอย่าลืมไปกดไลค์ล่ะ